สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้องๆช่วงนี้เป็นช่วงกักตัวของโรคโควิดนะคะวันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆเมนูทานที่บ้านนะคะลองมาทำดูกับหน่อยนะคะวันนี้จะสาธิตการทำสปาเกตตี้บราวนีสนะคะก่อนอื่นเราก็ต้องเตรียมเครื่องปรุงก่อนนะคะแล้วก็วัตถุดิบนี่คือวัตถุดิบของเราค่ะอย่างอื่นเราก็ต้องเป็นสปาเกตตี้นะคะ400 กรัมเห็ดหอมล้างให้สะอาดก่อนนะคะกระเทียมหอมแดงเล็กแครอทเบคอนแล้วก็หมูสับเราก็ต้องมาตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ใส่น้ำตาลใส่เกลือแล้วก็ใส่ออริกาโนประมาณสักช้อนหนึ่งนะคะเกลือน้ำตาลออริกาโนแล้วก็มิกซ์เฮิร์บค่ะใครชอบไอเฮิร์บเยอะก็ใส่เยอะหน่อยค่ะไม่เป็นไรแล้วก็อย่าลืมใส่พริกไทยหน่อยลืมใส่พริกไทยค่ะ แล้วก็โตมาโต้พิวรี่ค่ะเขามีในกระป๋องนะคะเราก็ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ลวกสปาเกตตี้ของเราประมาณ10 นาทีค่ะเราก็คนไปคนมานะคะอย่าให้สปาเกตตี้ติดกันประมาณสัก10 นาทีเพราะว่าเวลาสปาเกตตี้เขาจะติดกันตรงปลายๆนะคะแล้วมันจะแข็งค่ะเวลาเราทานก็จะไม่ค่อยอร่อยเราก็ต้องคนไปคนมานิดนึงให้มันไม่ได้ติดกันแล้วเราก็มาจับดูเอาขึ้นมาอันนึงแล้วก็เราก็จับดูว่าอะไรนะมันสุกหรือยังแล้วเราก็มาเทสปาเกตตี้ใส่ในน้ำเย็นนะคะแบบล้างนิดนึงเพราะว่าเขาจะมีแป้งติดตัวพอเราล้างได้ประมาณสัก 1-2 นาทีเราก็ต้องเพิ่มน้ำมันนิดนึงจะได้สปาเกตตี้ของเรามันก็จะไม่ได้ติดกันเวลาเราตักใส่ชามนะคะก่อนอื่นเราก็เตรียมหม้อแล้วก็ใส่น้ำมันนะคะพอน้ำมันร้อนเราก็ใส่หอมกระเทียมลงไปผัดให้ได้กลิ่นหอมมันจะเป็นสีเหลืองๆทองๆหน่อยนะคะเราก็จะดูพอได้กลิ่นหอมปุ๊บเราก็จะใส่เบคอนลงไปแล้วก็ผัดอีกประมาณสัก2 นาทีค่ะพอจะเห็นเบคอนเขามีน้ำใช่ไหมคะให้น้ำเขาออกนิดนึงแล้วก็เราก็จะเติมหมูสับลงไปข้างในแล้วคนให้เข้ากันนะคะประมาณสัก 1-2 นาทีเหมือนกันแล้วเราก็จะเห็นเนื้อเขาคลุกคลีกันเข้าไปแล้วเราก็จะได้ใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นค่ะเราก็ใส่เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้เกลือน้ำตาลพริกไทยแล้วก็ใบเฮิร์บต่างๆนะคะแล้วเราก็ใส่เห็ดหอมแครอทลงไปค่ะแล้วเราก็คนให้เข้ากันอีกทีนึงคนให้ทั่วนะคะคนให้ทั่วกระทะไฟก็ไม่ต้องร้อนมากค่ะแค่ปานกลางนะคะแล้วเราก็จะใส่โตมาโต้พิวรี่ค่ะหน่อยใส่กระป๋องนึงค่ะใส่กระป๋องโตมาโต้พิวรี่แล้วก็เพิ่มน้ำไป3 กระป๋องค่ะก็จะได้พอดีถ้าใส่น้ำน้อยไปน้ำซอสเราก็จะแห้งค่ะใครอยากชอบน้ำเยอะแล้วก็ใส่เยอะได้ค่ะไม่เป็นไรพอเราใส่แล้วเราก็คนให้เข้ากันคนให้ทั่วแล้วก็ปิดฝาหม้อทิ้งไว้ประมาณสัก45 นาทีก็เสร็จสับค่ะเมนูง่ายๆกินที่บ้านพอ45 นาทีปุ๊บเราก็ออกมาเสิร์ฟได้เลยค่ะใส่จาน
อ 45 นาทีเสร็จ เราก็จะเอามาเสิร์ฟได้เลยค่ะพร้อมทานเลยค่ะแล้วก็ใส่จานจัดให้สวยงามสปาเกตตี้ของเราแล้วเราก็ราดน้ำซอสลงไปแล้วใส่พาร์เมซานชีสนิดนึงค่ะใครชอบกินชีสใส่ชีสนิดนึงเสร็จแล้วค่ะสปาเกตตี้บราวนีสเมนูแบบบ้านๆของเราค่ะเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆลองทำดูนะคะอร่อยค่ะลองทำทานกันที่บ้านนะคะเมนูง่ายๆตอนนี้เมนูของเราก็เสร็จสับแล้วนะคะขอให้เพื่อนๆลองทำดูนะคะวันหลังจะมาสาธิตเมนูอื่นๆให้อีกค่ะแล้วก็อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาเลยนะคะยินดีค่ะขอบคุณค่ะที่ดูรายการบาย